วรึกมาพบคุณย่าเล่าเรื่องแหวนให้เขาฟังเล่ากันว่าท่านเจ้าคุณให้แหวนได้เคยใช้มั่นคุณหญิงแก่คุณพฤกษ์แอบมอบให้คุณพยอมทำให้คุณหญิงโกรธมากแต่ต่อมาแหวนนั้นหายไปวรึกสบตาคุณย่ามีอะไรหรือเปล่าหลานย่าเหมือนตอนนี้เลยครับผมให้แหวนรัสสิกาไปวงหนึ่งแต่มันหายไปเธอโกหกผมว่ายังอยู่ทำไมถึงคิดว่าเธอโกหกหลานปกติเธอใส่ติดนิ้วตลอดครับอดีตมันหวนคืนอีกแล้วหลานจะทำยังไงล่ะทีนี้ทันทีที่เธอหายผมจะทำพิธีมั่นกับเธอตอนนี้คุณแม่เธอก็มาอยู่ที่เรือนพยอมแล้วครับคุณย่ายิ้มดีใจวรึกหลานควรไปขอพรจากคุณพฤกษ์และบรรพบุรุษทุกคนที่ห้องเก็บอัฐิปู่ย่าตายายจะได้ช่วยให้ไม่มีอุปสรรคครับคุณย่าวรึกรับปากทันทีออกจากห้องคุณย่าวรึกก็มาคุกเข่าที่หน้าโกรธบรรพบุรุษผมมาขอพรดวงวิญญาณบรรพบุรุษทุกท่านที่ยังสถิตอยู่ณเรือนพยอมแห่งนี้ผมรักรัสสิกาคุณย่าบอกว่าเธอเหมือนคนพยอมแล้วก็บอกว่าผมเหมือนทวดพฤกษ์คุณย่าบอกว่าเธอกับผมเกิดมาเพื่อจะพบกันแล้วทันทีที่ผมเห็นหน้าเธอผมก็รู้ว่าผมได้พบกับคนที่ผมรักและอยากฝากชีวิตไว้ให้แล้วตอนนี้เธอป่วยทันทีที่เธอหายผมจะมั่นกับเธอขอดวงวิญญาณบรรพบุรุษทุกดวงจงโปรดเมตตาคุ้มครองให้เธอแข็งแรงและขอให้ความรักของผมกับเธออย่าได้มีอุปสรรคเลยครับวลึกยกมือที่พนมตรดหน้าผากคุณหญิงมุกกับเจ้าคุณยืนอยู่ด้านหลังก้มลงเป่ากระหม่อมให้คุณหญิงรูปศีรษะของวลึกเบาๆขณะที่จิตนั่งก้มหน้าน้ำตาร่วงสะเทือนใจเล็กๆวลึกรู้สึกได้ว่าเหมือนมีอะไรเป่าลงบนศีรษะแปลกจังทำไมเรารู้สึกเหมือนมีใครมารวบหัวแล้วก็เป่ากระหม่อมหรือว่าท่านรับรู้เรื่องของเราวลึกบอกตัวเองยิ้มกันนิกาให้พานุวัตรเล่าเรื่องที่เขารู้มาทั้งหมดให้ฟังพานุวัตรเล่าจบกันนิกาก็โกรธแค้นจะเอาปืนไปยิงนเรศกับจารุวรรณที่เป็นสาเหตุทำให้วิยดาต้องตายกันนิกาทั้งโกรธและแค้นกมลรัตน์กับพานุวัตรต้องช่วยปลอบว่าหากกฎหมายเล่นงานพวกนี้ไม่ได้เขาจะยอมติดคุกเพื่อวิยดากันนิกาโทรศัพท์ไปด่าทอนเรศด้วยความโกรธแค้นบอกว่าเธอรู้เรื่องหมดแล้วว่าเขากับจารุวรรณทำอะไรไว้ตำรวจต้องไม่เอาเขาไว้แน่นเรศตกใจแต่ทำปากเก่งข่มขู่กับกันนิกาโกรธสุดขีดถึงกับช็อกหมดสติไปพานุวัตรกับกมลรัตน์ต้องรีบพาไปส่งโรงพยาบาลจารุวรรณทำเป็นห่วงรัสสิกาที่ป่วยไม่หายสักทีจะให้เอายาที่เธอมีมาให้กินแต่วรึกปฏิเสธบอกว่าหายช้าไม่เป็นไรขอปลอดภัยไว้ก่อนแต่คุณก็ไม่ยอมพารัสสิกาไปโรงพยาบาลแอดมิดซะก็หมดห่วงไม่ดีกว่าผมกลัวรัสสิกาจะเป็นเหมือนวิยดาไปถึงมือหมอแล้วไม่ได้กลับบ้านจารุวรรณหน้าเจือนไปวันเป็นห่วงในฐานะคนบ้านเดียวกันถ้าตัดสินใจกันอย่างนั้นวันก็เคารพการตัดสินใจของคุณค่ะอย่าห่วงเลยครับยังไงผมก็ต้องดูแลเจ้าสาวของผมให้ดีที่สุดอะไรนะคะจารุวรรณถามเสียงดังเราจะมั่นกันเมื่อรัสสิกาหายป่วยตอนนี้ผู้ใหญ่ก็อยู่กันพร้อมทั้งสองฝ่ายกระจ่างแจ้งดีแล้วใช่ไหมถ้าใช่ก็เชิญเรากำลังปรึกษาเรื่องแหวนมั่นวงเก่าไม่รู้สุนัขตัวไหนมันกลืนลงคอไปแล้วจารุวรรณกำมือแน่นสะบัดหน้าออกไปปฏิชาติมองตามสีหน้าสะใจจารุวรรณเครียดแค้นคิดกำจัดรัสสิกาผีจิตพยายามเตือนรัสสิกาให้ระวังตัวอย่าไว้ใจใครแต่เขาไม่ถึงเพราะถูกรังสีจากกิ่งพยอมแห้งเล่นงานวลึกเชื่อว่ารัสสิกาไม่ได้เก็บแหวนไว้ถ้ายังอยู่เธอต้องใส่เขาคาดคั้นถามเธออีกครั้งจนรัสสิกายอมบอกว่าจารุวรรณเอาแหวนของเขาไปวลึกโกรธมากพานหงุดหงิดเรื่องใหญ่อย่างนี้ทำไมเธอไม่บอกฉันรู้ไหมว่าฉันสังเกตตลอดว่าแหวนที่นิ้วเธอหายไปวันไหนฉันสังหรณ์ใจอยู่แล้วว่าไม่ได้หายแต่ถูกคนอื่นเอาไปคุณจารุวรรณรักคุณค่ะฉันไม่อยากให้คุณโกรธเธอทำรุนแรงกับฉันก็เพราะเธอรักคุณต้องเห็นใจเธอนะคะทำไมเธอต้องมองเขาในแง่ดีด้วยฉันเชื่อว่าความดีจะเปลี่ยนแปลงคนได้ใช้ไม่ได้กับคนบางคนหรอกเธออย่างไร้เดียงสาต่อโลกมากนักเธอไม่ควรไว้ใจใครง่ายๆนะรัสสิการัสสิการู้สึกผิดพานุวัตรตัดสินใจพากมลรัตน์ไปที่เรือนพยอม
กนิกาโทรมาหาลูกชายถามว่าเขาอยู่ไหนคุณแม่ครับผมกับยายก้อยกำลังจะไปเรือนพยอมแกจะไปทำไมคุณแม่ครับผมคิดว่าที่ผ่านมาเราทำผิดกับพวกพนาเวทมามากปรักปรำเขาไปทั่ววันนี้ทุกอย่างมันกระจ่างแล้วผมอยากไปขอโทษเขาแล้วก็เตือนให้เขาระวังตัวครับคุณแม่อย่าห้ามผมเลยก็ดีแม่ไม่ห้ามหรอกจะได้ช่วยกันลากคนชั่วเข้าคุกไปพร้อมกับไอ้นเรศชายชั่วหญิงโฉดนี่มันช่างเข้าคู่กันดีจริงๆแม่เองก็รู้สึกผิดแม่ก็ว่าจะโทรไปขอโทษนายวฤกษ์เขาเหมือนกันผมดีใจที่ได้ยินอย่างนี้ครับคุณแม่พานุวัฒน์ดีใจที่แม่เขาคิดได้กนิกาโทรหาวฤกษ์ทันทีวฤกษ์แปลกใจที่กนิกาโทรมาขอโทษผมเรื่องอะไรเรื่องเยวิตอนนี้มันกระจ่างหมดแล้วตำรวจเขาได้ตัวการที่ทำให้เยวิตายแล้วจริงหรือครับคุณอาพอจะบอกได้ไหมครับว่าใครเป็นใครเป็นคนฆ่าผมอยากรู้คนร้ายมันอยู่ข้างตัวคุณตลอดเวลามันหึงเยวิมันกลัวว่าเยวิจะได้เข้าใกล้คุณทั้งที่เยวิกำลังจะแต่งงานกับนายณรนฉันพูดแค่นี้คุณพอจะรู้นะว่ามันเป็นใครจารุวรรณวฤกษ์อุทานออกมาสัตว์หน้าขนดีๆเลยล่ะอ๋อมันร่วมมือกับชู้รักของมันไอ้นเรศฉันดีใจที่คุณไม่คิดตกลงปลงใจกับมันแค่นี้นะวฤกษ์สีหน้าเจือนยังตกใจไม่หายไม่อยากเชื่อว่าจารุวรรณจะร้ายขนาดนี้แล้วกนิกาก็โทรไปข่มขู่นเรศอีกครั้งกนิกาจะโทรมาขู่อะไรอีกคิดว่ากูกลัวเหรอวะไม่รู้สิว่ากลัวหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ตาวัดกับยายก้อยกำลังไปที่เรือนพยอมความชั่วของแกกำลังถูกเปิดโปงเตรียมตัวเปิดประตูรับตำรวจที่กำลังไปจับแกได้แล้วไอ้นเรศที่ผ่านมาแกลอยนวลได้เพราะทางการยังสาวไม่ถึงตัวแกแต่วันนี้แกเสร็จแน่นเรศโมโหคว้างโทรศัพท์ทิ้งที่นอนรีบคว้าพาสปอร์ตเก็บของลวกๆยัดใส่กระเป๋ารีบหนีออกไปวฤกษ์เดินมาที่เรือนพยอมจารุวรรณเห็นก็รีบโผล่เข้าไปกอดด้วยความดีใจขอร้องให้เขายกเลิกงานมั่นเขาบอกว่าจะยอมยกเลิกแต่จะจัดงานแต่งเลยทีเดียวไม่ได้นะวันไม่ยอมคนทั้งจังหวัดเขารู้หมดแล้วว่าเราเป็นอะไรกันเพื่อนวันญาติวันทุกคนรู้หมดวันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนก็ไปซุกอกไอ้นเรศสิอย่าปิดผมเลยผมรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำหมดแล้วผมแต่งงานกับผู้หญิงใจร้ายไม่ได้แค่ยืนใกล้ยังรังเกียจเลยถ้าไม่อยากเห็นงานมั่นหรืองานแต่งระหว่างผมกับรัสิกาก็ไปจากที่นี่ซะคุณไล่วันคนฉลาดอย่างคุณไม่น่าต้องให้ผมพูดย้ำวฤกษ์มองเธออย่างสมเพชกลับมาที่ห้องจารุวรรณก็ได้รับสายจากนเรศโทรมาบอกว่ากนิการู้เรื่องวิยดาหมดแล้วตอนนี้พานุวัฒน์กับกมลรัตน์กำลังไปที่เรือนพยอมจารุวรรณตกใจหน้าซีดนางกนิกามันรู้อะไรในเมื่อเรากำจัดไอ้หมอคนที่กุมความลับเราแล้วไอ้พานุวัฒน์กับนางก้อยจะมาที่นี่ทำไมก็ไปลากคอเธอเข้าคุกไงจารุวรรณตกใจถ้าไม่อยากเห็นเมียคุณติดคุกคุณก็จัดการซะไม่งั้นเราสองคนต้องตายในคุกพร้อมกันอย่าคิดว่าหวันจะไม่ซักทอดมาถึงคุณโถเว้ยไม่ต้องมาขู่กันกูไม่ยอมตายในคุกหรอกจารุวรรณยิ้มสะใจดวงตาแช่มชื่นขึ้นหรือว่านเรศต้องจัดการให้พานุวัฒน์กำลังจะขับรถไปที่เรือนพยอมนเรศก็ส่งลูกน้องมาเล่นงานพานุวัฒน์ทำให้ดูเหมือนว่ารถเสียหลักประสบอุบัติเหตุจนพานุวัฒน์กับกมลรัตน์ต้องถูกส่งโรงพยาบาลโชคดีที่ไม่เป็นอะไรมากตำรวจสันนิษฐานว่าคดีนี้น่าจะเป็นการฆาตกรรมคนร้ายคงได้รับจ้างจากผู้ว่าจ้างมาอีกทีจึงวิทยุให้สกัดจับคนร้ายให้ได้จะได้สาวไปถึงตัวบงการในที่สุดลูกน้องนเรศก็ถูกตำรวจล้อมจับตัวไว้ได้สอบสวนจนสาวถึงคนบงการว่าคือนเรศจึงส่งตำรวจลงไปล้อมจับขณะหลบหนีออกนอกเมืองนเรศไม่ยอมให้จับง่ายๆยิงตอบโต้กับตำรวจสุดท้ายเขาก็ถูกตำรวจวิสามัญฆาตกรรมดลนรู้ข่าวกมลรัตน์ประสบอุบัติเหตุอาการสาหัสเขารีบไปเยี่ยมเธอที่โรงพยาบาลทันทีทั้งกนิกาและพานุวัฒน์ให้การต้อนรับเขาอย่างดีไม่เหมือนทุกครั้งที่จะทะเลาะกันเสมอวฤกษ์ค่อยๆเล่าเรื่องกมลรัตน์ประสบอุบัติเหตุให้รัสิกาฟังไม่อยากให้เธออาการทรุดลงไปอีกรัสิกาเป็นห่วงเพื่อนแต่ก็ไปเยี่ยมไม่ได้อาการไข้ยังไม่หายดีวฤกษ์บอกอีกว่าคนสั่งการคือนเรศตอนนี้ถูกวิสามัญฆาตกรรมไปแล้ววฤกษ์ยกมือที่พนมตรวจหน้าผากค
คุณหญิงมุกกับเจ้าคุณยืนอยู่ด้านหลังก้มลงเป่ากระหม่อมให้คุณหญิงรูปศีรษะของวรึกเบาๆขณะที่จิตนั่งก้มหน้าน้ำตาร่วงสะเทือนใจเล็กๆวรึกรู้สึกได้ว่าเหมือนมีอะไรเป่าลงบนศีรษะแปลกจังทำไมเรารู้สึกเหมือนมีใครมารวบหัวแล้วก็เป่ากระหม่อมหรือว่าท่านรับรู้เรื่องของเราวรึกบอกตัวเองยิ้มกนิกาให้พานุวัตรเล่าเรื่องที่เขารู้มาทั้งหมดให้ฟังพานุวัตรเล่าจบกนิกาก็โกรธแค้นจะเอาปืนไปยิงนเรศกับจารุวรรณที่เป็นสาเหตุทำให้วิยดาต้องตายกนิกาทั้งโกรธและแค้นกมลรัตน์กับพานุวัตรต้องช่วยปลอบว่าหากกฎหมายเล่นงานพวกนี้ไม่ได้เขาจะยอมติดคุกเพื่อวิยดากนิกาโทรศัพท์ไปด่าทอนเรศด้วยความโกรธแค้นบอกว่าเธอรู้เรื่องหมดแล้วว่าเขากับจารุวรรณทำอะไรไว้ตำรวจต้องไม่เอาเขาไว้แน่นเรศตกใจแต่ทำปากเก่งข่มขู่กลับกนิกาโกรธสุดขีดถึงกับช็อกหมดสติไปพานุวัตรกับกมลรัตน์ต้องรีบพาไปส่งโรงพยาบาลจารุวรรณทำเป็นห่วงรัสสิกาที่ป่วยไม่หายสักทีจะให้เอายาที่เธอมีมาให้กินแต่วรึกปฏิเสธบอกว่าหายช้าไม่เป็นไรขอปลอดภัยไว้ก่อนแต่คุณก็ไม่ยอมพารัสสิกาไปโรงพยาบาลแอดมิดซะก็หมดห่วงไม่ได้กว่าผมกลัวรัสสิกาจะเป็นเหมือนวิยดาไปถึงมือหมอแล้วไม่ได้กลับบ้านจารุวรรณหน้าเจือนไปวันเป็นห่วงในฐานะคนบ้านเดียวกันถ้าตัดสินใจกันอย่างนั้นวันก็เคารพการตัดแก่จะไปทำไมคุณแม่ครับผมคิดว่าที่ผ่านมาเราทำผิดกับพวกพนาเวทมามากปรักปรำเขาไปทั่ววันนี้ทุกอย่างมันกระจ่างแล้วผมอยากไปขอโทษเขาแล้วก็เตือนให้เขาระวังตัวครับคุณแม่อย่าห้ามผมเลยก็ดีแม่ไม่ห้ามหรอกจะได้ช่วยกันลากคนชั่วเข้าคุกไปพร้อมกับไอ้นเรศชายชั่วหญิงโฉดนี่มันช่างเข้าคู่กันดีจริงๆแม่เองก็รู้สึกผิดแม่ก็ว่าจะโทรไปขอโทษนายวฤกษ์เขาเหมือนกันผมดีใจที่ได้ยินอย่างนี้ครับคุณแม่พานุวัตรดีใจที่แม่เขาคิดได้กนิกาโทรหาวฤกษ์ทันทีวฤกษ์แปลกใจที่กนิกาโทรมาขอโทษผมเรื่องอะไรเรื่องเยวิตอนนี้มันกระจ่างหมดแล้วตำรวจเขาได้ตัวการที่ทำให้เยวิตายแล้วจริงเหรอครับคุณอาพอจะบอกได้ไหมครับว่าใครเป็นใครเป็นคนฆ่าผมอยากรู้คนร้ายมันอยู่ข้างตัวคุณตลอดเวลามันหึงเยวิมันกลัวว่าเยวิจะได้เข้าใกล้คุณทั้งที่เยวิกำลังจะแต่งงานกับนายณรงค์ฉันพูดแค่นี้คุณพอจะรู้นะว่ามันเป็นใครจารุวรรณวฤกษ์อุทานออกมาสัตว์หน้าขนดีๆเลยล่ะอ๋อมันร่วมมือกับชูรักของมันไอ้นเรศฉันดีใจที่คุณไม่คิดตกลงปลงใจกับมันแค่นี้นะวฤกษ์สีหน้าเจือนอย่างตกใจไม่หายไม่อยากเชื่อว่าจารุวรรณจะร้ายขนาดนี้แล้วกนิกาก็โทรไปข่มขู่นเรศอีกครั้งอีกนิกาจะโทรมาขู่อะไรอีกคิดว่ากูกลัวเหรอวะไม่รู้สิว่ากลัวหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้วฤกษ์มาพบคุณย่าเล่าเรื่องแหวนให้เขาฟังเล่ากันว่าท่านเจ้าคุณให้แหวนได้เคยใช้มั่นคุณหญิงแก่คุณพฤกษ์แอบมอบให้คุณพยอมทำให้คุณหญิงโกรธมากแต่ต่อมาแหวนนั้นหายไปวฤกษ์สบตาคุณย่ามีอะไรหรือเปล่าหลานย่าเหมือนตอนนี้เลยครับผมให้แหวนรัสสิกาไปวงหนึ่งแต่มันหายไปเธอโกหกผมว่ายังอยู่ทำไมถึงคิดว่าเธอโกหกหลานปกติเธอใส่ติดนิ้วตลอดครับอดีตมันหวนคืนอีกแล้วหลานจะทำยังไงล่ะทีนี้ทันทีที่เธอหายผมจะทำพิธีมั่นกับเธอตอนนี้คุณแม่เธอก็มาอยู่ที่เรือนพยอมแล้วครับคุณย่ายิ้มดีใจวฤกษ์หลานควรไปขอพรจากคุณพฤกษ์และบรรพบุรุษทุกคนที่ห้องเก็บอัฐิปู่ย่าตายายจะได้ช่วยให้ไม่มีอุปสรรคครับคุณย่าวฤกษ์รับปากทันทีออกจากห้องคุณย่าวฤกษ์ก็มาคุกเข่าที่หน้าโกรธบรรพบุรุษผมมาขอพรดวงวิญญาณบรรพบุรุษทุกท่านที่ยังสถิตอยู่ณเรือนพยอมแห่งนี้ผมรักรัสสิกาคุณย่าบอกว่าเธอเหมือนคนพยอมแล้วก็บอกว่าผมเหมือนทวดพฤกษ์คุณย่าบอกว่าเธอกับผม
เกิดมาเพื่อจะพบกัน แล้วทันทีที่ผมเห็นหน้าเธอผมก็รู้ว่าผมได้พบกับคนที่ผมรักและอยากฝากชีวิตไว้ให้แล้วตอนนี้เธอป่วยทันทีที่เธอหายผมจะมั่นกับเธอขอดวงวิญญาณบรรพบุรุษทุกดวงจงโปรดเมตตาคุ้มครองให้เธอแข็งแรงและขอให้ความรักของผมกับเธออย่าได้มีอุปสรรคเลยครับตาวัดกับยายก้อยกำลังไปที่เรือนพยอมความชั่วของแกกำลังถูกเปิดโปงเตรียมตัวเปิดประตูรับตำรวจที่กำลังไปจับแกได้แล้วไอ้นเรศที่ผ่านมาแกลอยนวลได้เพราะทางการยังสาวไม่ถึงตัวแกแต่วันนี้แกเสร็จแน่นเรศโมโหคว้างโทรศัพท์ทิ้งที่นอนรีบคว้าพาสปอร์ตเก็บของลวกๆยัดใส่กระเป๋ารีบหนีออกไปวลึกเดินมาที่เรือนพยอมจารุวรรณเห็นก็รีบโผล่เข้าไปกอดด้วยความดีใจขอร้องให้เขายกเลิกงานมั่นเขาบอกว่าจะยอมยกเลิกแต่จะจัดงานแต่งเลยทีเดียวไม่ได้นะวันไม่ยอมคนทั้งจังหวัดเขารู้หมดแล้วว่าเราเป็นอะไรกันเพื่อนวันญาติวันทุกคนรู้หมดวันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนก็ไปซุกอกไอ้นเรศสิอย่าปิดผมเลยผมรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำหมดแล้วผมแต่งงานกับผู้หญิงใจร้ายไม่ได้แค่ยืนใกล้ยังรังเกียจเลยถ้าไม่อยากเห็นงานมั่นหรืองานแต่งระหว่างผมกับรัสิกาก็ไปจากที่นี่ซะคุณไล่วันคนฉลาดอย่างคุณไม่น่าต้องให้ผมพูดย้ำวลึกมองเธออย่างสมเพชกลับมาที่ห้องจารุวรรณก็ได้รับสายเจนเรศโทรมาบอกว่ากนิการรู้เรื่องวิยดาหมดแล้วตอนนี้พานุวัฒน์กับกมลรัตน์กำลังไปที่เรือนพยอมจารุวรรณตกใจหน้าซีดนางกันนิกามันรู้อะไรในเมื่อเรากำจัดไอ้หมอคนที่กุมความลับเราแล้วไอ้พานุวัฒน์กับนางก้อยจะมาที่นี่ทำไมก็ไปลากคอเธอเข้าคุกไงจารุวรรณตกใจถ้าไม่อยากเห็นเมียคุณติดคุกคุณก็จัดการซะไม่งั้นเราสองคนต้องตายในคุกพร้อมกันอย่าคิดว่าหวันจะไม่ซักทอดมาถึงคุกสินใจของคุณค่ะอย่าห่วงเลยครับยังไงผมก็ต้องดูแลเจ้าสาวของผมให้ดีที่สุดอะไรนะคะจารุวรรณถามเสียงดังเราจะมั่นกันเหมือนรัสิกาหายป่วยตอนนี้ผู้ใหญ่ก็อยู่กันพร้อมทั้งสองฝ่ายกระจ่างแจ้งดีแล้วใช่ไหมถ้าใช่ก็เชิญเรากำลังปรึกษาเรื่องแหวนมั่นวงเก่าไม่รู้สุนัขตัวไหนมันกลืนลงคอไปแล้วจารุวรรณกำมือแน่นสะบัดหน้าออกไปปฏิชาติมองตามสีหน้าสะใจจารุวรรณเครียดแค้นคิดกำจัดรัสิกาผีจิตพยายามเตือนรัสิกาให้ระวังตัวอย่าไว้ใจใครแต่เขาไม่ถึงเพราะถูกรังสีจากกิ่งพยอมแห้งเล่นงานวลึกเชื่อว่ารัสิกาไม่ได้เก็บแหวนไว้ถ้ายังอยู่เธอต้องใส่เขาคาดคั้นถามเธออีกครั้งจนรัสิกายอมบอกว่าจารุวรรณเอาแหวนของเขาไปวลึกโกรธมากพานหงุดหงิดเรื่องใหญ่อย่างนี้ทำไมเธอไม่บอกฉันรู้ไหมว่าฉันสังเกตตลอดว่าแหวนที่นิ้วเธอหายไปวันไหนฉันสังหรณ์ใจอยู่แล้วว่าไม่ได้หายแต่ถูกคนอื่นเอาไปคุณจารุวรรณรักคุณค่ะฉันไม่อยากให้คุณโกรธเธอทำรุนแรงกับฉันก็เพราะเธอรักคุณต้องเห็นใจเธอนะคะทำไมเธอต้องมองเขาในแง่ดีด้วยฉันเชื่อว่าความดีจะเปลี่ยนแปลงคนได้ใช้ไม่ได้กับคนบางคนหรอกเธออย่างไร้เดียงสาต่อโลกมากนักเธอไม่ควรไว้ใจใครง่ายๆนะรัสิการู้สึกผิดพานุวัฒน์ตัดสินใจพากมลรัตน์ไปที่เรือนพยอมกนิกาโทรมาหาลูกชายถามว่าเขาอยู่ไหนคุณแม่ครับผมกับยายก้อยกำลังจะไปเรือนพยอม